เรียบๆแต่โก้ไม่หวือหวาแต่ไม่น้อยหน้าใครงานแต่งเล็กๆแต่อบอุ่นไปถึงดวงดาวตั้งแต่จากนี้และตลอดไปขอให้แมทมีความสุขมากๆนะคะขอให้มีเบบีมาเติมเต็มในชีวิตสุขสมหวังดังใจค่ะดีใจกับแมทเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจัดงานแสนน่ารักแฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์และความรักความอบอุ่นมิตรภาพที่ดีจริงๆพิสูจน์แล้วว่าคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมมันสมบูรณ์แบบและดีต่อใจแบบนี้เองการจัดงานของแมททำให้รู้ได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนอกจากคนที่รักจริงและพร้อมแต่งด้วยในที่สุดแมทก็ได้เจอคนที่รักเธอจริงๆช็อตที่เฟรมกราบตักแมทน่ารักมากแทบไม่เคยเห็นเจ้าบ่าวคนไหนทำแบบนี้มาก่อนอยู่ในโอวาทของภรรยา 300%เฟรมคือระมุนบอยท่านหนึ่งเลยทีเดียวโมเมนต์ตอนเจ้าบ่าวพูดเปิดใจบนเวทีถึงเจ้าสาวก็ทำเอายิ้มแก้มแทบแตกบอกอยากให้แมทมั่นใจว่าทุกวันหลังจากนี้เฟรมจะมีแต่สิ่งดีๆที่มอบให้แมทคนเดียวสัญญาว่าจะทำให้แมทมีความสุขในทุกๆวันแต่ไม่สัญญาว่าจะไม่ทำให้โมโหอยากให้แมทมั่นใจว่าทุกวันหลังจากนี้สิ่งดีๆที่จะมอบให้แมทคนเดียวสัญญาว่าจะทำให้แมทมีความสุขในทุกๆวันแต่ไม่สัญญาว่าจะไม่ทำให้โมโหทำเอาเพื่อนพ้องต่างหัวเราะฮากันทั้งงานเลยล่ะค่ะด้านแมทเองก็ซึ้งไม่แพ้กันขอบคุณเฟรมและครอบครัวของเฟรมที่ซัพพอร์ตกันทุกอย่างและทำให้งานแต่งในวันนี้ออกมาได้งดงามเหมือนฝันและเธอก็ได้พูดถึงเจ้าบ่าวเฟรมแบบซึ้งๆบนฮาเล็กๆเพราะแมทบอกว่าถึงเธอจะขี้บ่นแต่ทั้งหมดก็คือความรักและเธอก็ได้บอกว่ารักเฟรมที่สุดในโลกถึงแมทก็จะมีรู้ฟิลอะไรให้เฟรมอยู่ตลอดเวลาเรื่อยๆเสมออยู่แล้วหรือว่าบ่นนั่นเองก็ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความรักเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าไม่ได้เตรียมตอนที่ไม่ได้เตรียมบทมาแล้วก็รักเฟรมที่สุดในโลกบรรยากาศในงานมงคลสมรสของแมทนั้นก็จัดขึ้นในวันที่11สิงหาคมที่ผ่านมาเริ่มต้นพิธีในช่วงเช้าตามประเพณีไทยสวมแหวนมั่นหมายท่ามกลางความยินดีของสองครอบครัวทำให้แมทและคุณแม่ถึงกับกั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติเอาไว้ไม่อยู่รู้เลยว่าตื้นตันแค่ไหนเพราะที่ผ่านมาแมทและคุณแม่ก็เจอเรื่องราวมามากมายแต่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดนั้นหล่อหลอมให้แมทกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดคู่ควรกับผู้ชายที่รักเธอมากที่สุดเฟรมเป็นผู้ชายที่ชัดเจนโดยไม่ต้องร้องขอเปิดตัวมาพร้อมโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานตามมาด้วยงานมั่นจดทะเบียนสมรสเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการมองอนาคตการไก่ร่วมกันจนอยากจะเห็นเบบี้น้อยของแมทและเฟรมเร็วๆเลยล่ะค่ะต้องน่ารักจิ้มลิ้มมากแน่ๆด้านเพื่อนเจ้าสาวแก๊งเฟอร์บี้ก็ระมุนมากคอยเคียงข้างเพื่อนรักในช่วงเวลาดีๆขณะที่แมทก็เป็นเจ้าสาวที่สวยเก๋เท่เทเลนครบรสสุดๆตอนที่เจ้าสาวโยนดอกไม้ก็จัดโชว์เต้นไปหนึ่งกลุ่มเลยสิคะดุกดิกมีเสน่ห์มากเป็นงานแต่งที่ได้เป็นตัวของตัวเองห้อมล้อมไปด้วยคนที่เรารักและรักเราจริงๆยิ่งดูก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความรักที่อบอวลอยู่รอบๆยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแมทและเฟรมด้วยค่ะ